เพื่อนฉันเนี่ยเป็นคนฮินดูแท้ๆมันก็กินเนื้อวัวเหมือนกันมันลักษณะเหมือนเนื้อแดดเดียวแม่ทุกคนแล้วคือทุกคนก็คือลุ้นฉันที่อยู่รอบข้างเฮ้ยอันนี้เหมือนฝอยทองเลยอะเหมือนไหมพ่อครัวนะคะคุกเกอร์very nice เลยว้ายเขามีเติมด้วยนะคะอะไรหมดเขาก็มาเติมนะคุ้มอยู่นะเหมือนบุฟเฟ่ไอ้พวกเด็กหนุ่มมันพามาคาเฟ่นะคะโอ้อ๋อ why อ๋อ thank you so much Namaste นะคะทุกคนตอนนี้ดิฉันอยู่ที่รัฐเกราระค่ะซึ่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเขาเพิ่งเปลี่ยนชื่อรัฐสดๆร้อนๆเลยนะคะเป็นรัฐเกรารัมแล้วค่ะทุกคนซึ่งเมืองที่เราอยู่กันตอนนี้นะคะคือเมืองโกชิค่ะแต่ว่าอ้ายรอนานมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ กำลังจะเปิดตัวแขกรับเชิญเลยอ่ะตลอดเวลาค่ะลงมาแล้วโกหกฉันก็เลยเดินขึ้นมาหาค่ะงงมากนี่นะคะแขกรับเชิญนะคะคนเดิมคนดี เดี๋ยววันนี้เราจะไปกินอาหารเกราละกันใช่ก็ต้องกินอะไรกินเนื้อไงมาเกราละก็ต้องกินเนื้อห้องนี้นะคะ306เธอโรงแรมเขาไม่แพงนะถูกเห็นแล้วแล้วห้องดีมากอ่ะไปพี่ทองสวัสดีค่ะนี่ของแม่เธอหน่อยคุณเล่นใช่นะของเธอจริงเหรอมาเป็นถุงแบบนี้เลยเหรอเขาไปแพ็คที่สนามบินมาไงแม่ฉันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอใช่นี่คือเพิ่งมาถึงแล้วก็ลื้อเลยเป็นไงล่ะสิ่งอะไรอีโมดอะไรทุกอย่างแบบจัดการเป็นยังไงบ้างคะสบายดีไหมอุ้ยเห็นไหมพี่ดอมได้แล้วไอ้รองเท้าแดนนี่อยู่กับพี่ทอมปะใช่ไหมอยู่ในกระเป๋าไหนกล่องนี้ไม่ใช่ของฉันเนาะไม่ใช่นี่ของเยพี่เอิญเธอต้องส่งแล้วเหรอเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปส่งขอบคุณค่ะไหนขอบคุณค่ะงงมากอินเดียไม่มีรองเท้าหรอรองเท้าคืออินเดียต้องใส่เงินตัวเองเนาะเอาหรือจะใครแม่จ่ายแล้วในเนี้ยกูงงมากมีอะไรมีมัทฉะกูเพิ่งเห็นมีมัทฉะมีอะไรก็ไม่รู้ไร้สาระแผ่นแป้งเวียดนามไม่ได้แล้วแม่ถามว่ามอถ้าเต็มเดี๋ยวแม่เอาออกนะลูกเดี๋ยวแม่เอาออกกูก็บอกไม่ต้องแม่เอามาแล้วไหนจะนอนไหมคะหรือจะไปกินเลยก็เดี๋ยวนอนบนรถไปไหม A few moments later งงมากนะคะขึ้นเตียงปุ๊บตาจะหลับเหรอคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่าจะพาไปกินอาหารขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวพาให้มอสพาไปกินกันนะตอนแรกนัดกันเด็ดดีเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นปอดโกชีกันพอหัวถึงหมอนเท่านั้นแหละน่าจะรถคันนี้มั้งเรียกอูเบอร์ไว้นะคะคันนี้ปะHiโอเค let's go ตอนนี้นะคะทุกคนดิฉันก็มาถึงสถานีนะคะ Water Metro ที่ชื่อว่า High Court ค่ะคือที่โกชินะคะทุกคนเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Water Metro ค่ะคืออย่างบ้านเราใช่ไหมถ้าเป็นเมโทรเนี่ยมันก็จะเป็นพวกรถไฟฟ้าอะไรอย่างนี้เนาะรถไฟใต้ดินหรือว่า BTS ที่อยู่ลอยฟ้าเนาะแต่ว่าที่โกชิแห่งนี้นะคะเขามี Water Metro ก็คือเป็นเรือค่ะเป็นเรือติดแอร์นะคะที่จะพาเราไปยังสถานีต่างๆเพราะว่าภูมิประเทศของที่นี่นะคะเขาจะมีความเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ละเขตเนี่ยบางทีถ้าไปด้วยถนนเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานนะคะแล้วก็รถติดคนก็เลยจะมาชอบนั่ง Water Metro กันนี่นะคะบรรยากาศ Water Metro คนเยอะจังวะนี่นะคะตรงบอร์ดนะคะเขาก็จะมีบอกเลยนะว่าเรืออันไหนไปทางไหนนะคะมันก็จะมีทางที่เป็นไปฟอร์ตโคชิเนาะแล้วก็มีไปไฮคอร์ดไปมัตตันเชอรี่นะคะจะมีแพลตฟอร์มบอกแล้วก็เวลาเนาะตอนนี้เรือมาแล้วนะคะทุกคนที่นี่เขาดูแบบว่า
วินัยเคร่งครัดนะคะ ไม่มีการแทรกแถวแล้วก็มีพนักงานคอยเฝ้าดูนะคะเนี่ยก็ค่อยๆต่อแถวเรียงกันไปค่ะแถวตอนเรียงหนึ่งนะแล้วฉันชอบรูปวาดอันนี้จังทุกคนเขาเหมือนกับวาดรูปตัว Water Metro เนาะแล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะมีศิลปะการแสดงที่เรียกว่ากฐากาลีอะค่ะคือตัวกฐากาลีนะคะเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมดั้งเดิมของคนที่เกราลาเนี่ยนะคะแล้วก็พอเห็นรูปเนี้ยมันรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนเขาพยายามบอกว่าต่อให้เมืองฉันเนี่ยมันจะพัฒนาไปขนาดไหนเนาะแต่รากเหง้าของฉันเนี่ยมันก็ยังคงอยู่เคียงคู่กันไปอะไรแบบนี้นะคะสำหรับทริปนี้นะคะทุกคนปาราวตีมีแพลนว่าจะไปเที่ยวเมืองในรัฐเกราลาเนี่ยประมาณ6เมืองด้วยกันนะคะก็เลยรู้สึกว่าไหนๆได้ตลอดเที่ยวไปรอบๆรัฐแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะเอาเรื่องอาหารของชาวเกราลาเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันค่ะเผื่อว่าใครมาอินเดียแล้วเนี่ยจะได้รู้ว่าอาหารอินเดียเนี่ยมันมีมากกว่าที่เราคิดแล้วก็ที่เราเห็นตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่ร้านพิซซ่าอิตาเลียนะคะก็คือเป็นร้านพิซซ่าแล้วก็ร้านอาหารอิตาลีนะคะแต่ว่าดิฉันจะมากินอาหารอินเดียที่นี่นะคะและตอนนี้นะคะทุกคนเมนูพรอนแมงโก้เคอรี่ของดิฉันก็มาเสิร์ฟแล้วก็คือถ้าแปลตรงตัวเนี่ยมันก็คือแกงมะม่วงใส่กุ้งนะคะทุกคนคือเขาบอกว่าในแถบรัฐเกราลาเนี่ยจริงๆก็ไม่ใช่แถบรัฐเกราลานะคะก็คือทางแถบภาคตะวันตกโซนภาคตะวันตกริมชายฝั่งของอินเดียนะคะเขาจะขึ้นชื่อเรื่องมะม่วงมากๆนะคะคือแถบนี้ปลูกมะม่วงดีมากและทีเนี้ยนะคะในช่วงเวลาที่มะม่วงมันออกผลผลิตมาเยอะเกินไปจนกินไม่หมดเขาก็เลยเหมือนกับต้องหาวิธีในการประยุกต์เอาผลผลิตเหล่านั้นนะคะมาใช้ในอาหารเนาะก็เลยเอามาทำเป็นเครื่องแกงค่ะแต่เขาบอกว่าไอ้มะม่วงที่เขาเอามาใช้ทำเป็นแกงมะม่วงเนี่ยจะเป็นมะม่วงสุกเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความหวานค่ะเขาก็เลยต้องมีการเอาพวกเคิร์ดหรือโยเกิร์ตเนี่ยมาตัดด้วยความเค็มความเปรี้ยวให้มันได้รสชาติที่มันบาลานซ์ที่มันลงตัวมากขึ้นเดี๋ยวลองมาชิมกันดีกว่าไม่ค่อยรู้สึกถึงความเป็นมะม่วงขนาดนั้นนะคือฉันเคยกินร้านอื่นแล้วฉันรู้สึกว่ามันจะมีความหอม เชื่อด้วยเหมือนเขารู้ว่านินทาเนอะคือเหมือนคือฉันเคยไปกินที่ร้านอื่นแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความหอมของมะม่วงกว่านี้อันนี้มันคือคำแรกที่ได้กลิ่นเป็นกลิ่นมะพร้าวความเป็นเคิร์ดความเป็นมะม่วงไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะแต่ว่าอร่อยไหมอร่อยแล้วก็เผ็ดนิดนึงด้วยนะคะและที่ฉันชอบนะคะทุกคนเขาให้กุ้งเยอะมากแล้วก็แกงนี้นะคะทุกคนเขาจะกินกับข้าวค่ะแต่ว่าข้าวมันจะมีความเป็นเม็ดป้อมๆสั้นๆอ้วนๆหน่อยนะดูดิเนี่ยมันจะไม่ใช่ข้าวเหมือนข้าวบาสมาติที่เราคุ้นเคยเนาะเวลาเรากินบิริยานีอะไรเงี้ยข้าวมันจะเป็นเมล็ดเรียวยาวนะแต่อันเนี้ยมันลักษณะเหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยทุกคนเนาะซึ่งตัวข้าวอันเนี้ยมันคล้ายๆตัวข้าวมัตตะไรซ์นะคะแต่ว่ามัตตะไรซ์ที่ปารวตีรู้จักมันจะมีความเป็นสีแดงๆหน่อยสีน้ำตาลอมแดงแต่ว่าอันนี้มันเป็นข้าวขาวเลยก็เลยไม่แน่ใจว่าใช่ตัวเดียวกันไหมกินกับข้าวเรามีความเป็นคนไทยมากขึ้นเนาะ และฉันงงคนอินเดียอย่างหนึ่งทุกคนคือเวลาเขาให้ข้าวแยกมาเขาให้มาจานเท่านี้เขาให้มาชามเท่านี้คือคนเดียวมันกินหมดเหรอแต่เพื่อนคนอินเดียฉันบอกว่ากินหมด ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นเวลา20:30นะคะและดิฉันก็กำลังจะไปกินเมนูเด็ดของรัฐเกราลาอีกเมนูหนึ่งเป็นอาหารเย็นค่ะและตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่ฝั่งเออร์นาคุลัมของเมืองโกชิค่ะ
คือฝั่งด้านเนี้ยมันก็จะมีความแตกต่างจากฝั่งที่เป็นป้อมโกจิแบบว่าสุดขั้วเลยเนาะคือทั้งฝั่งนั้นมันก็จะมีความแบบเก่าๆมีความเป็นคาเฟ่สวยๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าพอข้ามมานาคุรัมเนี่ยมันจะมีความเป็นเมืองอะเมืองมากๆอย่างย่านเนี่ยที่ดิฉันอยู่เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับที่เขาเรียกว่า Marine Drive มั้งมันก็จะมีความเป็นเหมือนแบบเป็นเมืองอะเหมือนย่านสุขุมวิทบ้านเราอะไรเงี้ยเลยนะแต่ว่าแค่ไม่ได้มีตึกสูงๆและนี่นะคะร้านที่เราแวะมากินเมนูเด็ดของเกระในตอนเย็นวันนี้นะคะโอ้ยคนเยอะมากเขาดูเป็นร้านที่แบบว่ามีชื่อดังอยู่นะคะทุกคนเพราะว่ารีวิวเนี่ยหลักหมื่นรีวิวเลยค่ะแต่ว่าก็ได้ดาวประมาณ4ดาวเองนะและนี่นะคะทุกคนก็คือเมนูเด็ดที่เราจะมาลองกันวันนี้ค่ะก็คือเมนูเนื้อนะคะบีฟค่ะมีหลากหลายมากเอาเป็น dry fry 1ไหมแล้วก็ maybe one curry ปะเมื่อกี้ก็คือสั่งเมนูไปเรียบร้อยแล้วนะคะสั่งเป็น beef dry fry ค่ะคือจริงๆอยากจะสั่งตัว beef curry ด้วยแต่ว่าขายหมดแล้วทุกคนขายดีมากร้านนี้นะคะดูจากปริมาณคนที่เดินเข้าเดินออกอยู่ตลอดเวลาเนี่ยน่าจะเป็นร้านดังอยู่นะแล้วก็ที่ปาราวตีบอกว่าเมนูเนื้อเนี่ยเป็นเมนูเด็ดของรัฐเกระนะคะก็เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาคนไทยเราพูดถึงอินเดียเนาะเราจะเข้าใจว่าคนอินเดียเนี่ยเขาจะบูชาพวกวัวเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะคุ้นเคยกับคำที่เขาบอกกันว่าคนอินเดียจะไม่กินเนื้อวัวเด็ดขาดเพราะเขาบูชาวัวเหมือนกับเป็นพาหนะของเทพเจ้าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าที่รัฐเกระแห่งนี้นะคะสามารถกินเนื้อวัวได้ค่ะทุกคนคือที่อินเดียใช่ไหมคะทุกคนแต่ละรัฐเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายที่แตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำพูดที่บอกว่าการกินเนื้อวัวในประเทศอินเดียเนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะก็จะแวลิดแค่กับเฉพาะบางรัฐเท่านั้นค่ะคือมันจะมีกฎหมายตัวหนึ่งค่ะทุกคนที่น่าสนใจมากๆก็คือ Cattle Slaughter Law นะคะโดยกฎหมายตัวนี้นะคะในบางรัฐอย่างเช่นรัฐอุตราขันธ์รัฐฮาริยานารัฐราชสถานรัฐกุจราตเนี่ยเขาก็จะระบุไว้เลยค่ะว่าห้ามฆ่าวัวเด็ดขาดค่ะแต่ว่าอย่างทางรัฐมหาราชตราหรือว่ารัฐอุตตรประเทศเนี่ยนะคะเขาก็จะระบุในตัวกฎหมายนี้เหมือนกันค่ะว่าจริงๆเนี่ยไอ้ที่ห้ามฆ่าวัวเนี่ยห้ามฆ่าเฉพาะวัวที่เป็นแบบวัวทั่วไปนะนิยามของคำว่าวัวของคนอินเดียในกฎหมายเนี่ยนะคะเขาก็จะมีอยู่ด้วยกันประมาณ4แบบได้ค่ะทุกคนมันก็จะมีคาวเนาะคาวเนี่ยเขาก็จะหมายถึงวัวทั่วไปตัวเมียเลยแล้วก็จะมีคำว่าบูนะคะอันนี้จะเป็นวัวทั่วไปแต่ว่าเป็นตัวผู้แล้วก็จะมีคำว่าคาร์ฟนะคะอันนี้ก็จะเป็นลูกวัวแล้วตัวที่เขายกเว้นในกฎหมายเนี่ยของบางรัฐว่าสามารถฆ่าได้เนี่ยจะเป็นตัวที่ชื่อว่าบุลล็อกนะคะอันนี้จะเป็นวัวที่เอาไว้ใช้ทำแรงงานไว้ใช้แบบลากเกวียนหรือว่าเอาไว้ใช้ช่วยในการทำเกษตรกรรมต่างๆเนาะซึ่งวัวเหล่านี้พอมันพ้นอายุไขเช่นประมาณ15 ปีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะเขาก็จะอนุญาตให้สามารถฆ่าวัวเหล่านี้ได้ค่ะเพราะว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ต่อไปไม่ได้แล้วนั่นเองและจากนั้นค่ะก็จะมีประเภทรัฐที่อยู่ในกลุ่มสุดท้ายค่ะก็คือกลุ่มที่ไม่มีกฎหมายเรื่องของ Cattle Slaughter Law นะคะก็คือสามารถฆ่าวัวกินวัวได้โดยที่ไม่มีใครสนใจซึ่งรัฐเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีรัฐเกระ1นะคะก็คือที่นี่แล้วก็มีรัฐเวสต์เบงกอลด้วยแล้วก็ทางแถบภาคอีสานของอินเดียครับพวกรัฐที่เขาเรียกกันว่า7สาวน้อยทางนั้นก็จะไม่ได้มีกฎในเรื่องของการห้ามฆ่าวัวค่ะทุกคนแต่ว่าเวลาที่เราไปรัฐอื่นๆที่เขาไม่ได้มีกฎในการห้ามฆ่าวัวเนี่ยเมนูเนื้อวัวก็ไม่ได้เป็นที่นิยมนะคะยกเว้นอยู่ที่เดียวก็คือรัฐเกระเนี่ยแหละที่เมนูเนื้อวัวที่คำว่าบีฟเนี่ยเราจะเห็นได้ตามร้านทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นสตรีทฟู้ดหรือว่าร้านหรูหราต่างๆนะคะก็คือจะเห็นอยู่ในเมนูแน่นอนไม่ใช่เมนูที่หายากเป็นเมนูที่คนเกระเขาภาคภูมิใจแล้วเขาก็กินกันนะคะคือเวลามาเที่ยวโกชิเนี่ยเพื่อนๆก็จะบอกว่าเธอต้องมากินแบบเนื้อทอดต้องมากินแกงเนื้อนะทุกคนก็จะมีร้านประจำของตัวเองค่ะมาแล้วนะคะเนื้อทอดของดิฉันนี้แล้วก็มีสั่งไอตัวเขาเรียกว่าอะไรนะผัดหมี่ใส่ไข่ผัดหมี่สไตล์จีนใส่ไข่มาด้วยนะฮะแล้วก็เป็นแป้งปาราตะปะมันลักษณะเหมือนเนื้อแดดเดียวนะทุกคนแต่เดี๋ยวต้องลองรสชาตินะคะอร่อยนะทุกคนเหมือนเนื้อแดดเดียวเลย
มีพนักงานมองฉันกินนะแล้วฉันก็เขินนะทุกคน เหมือนเนื้อแดดเดียวเลยทุกคนแต่ว่าเขาจะมีความเอาไปใส่เครื่องเทศเนาะก็จะมีความฉบับอินเดีย ก็จะมีรับรู้ได้ถึงความเปรี้ยวของมะนาวนะคะแล้วก็มีความเผ็ดแต่ไม่รู้ว่าเครื่องเทศอะไรบ้างเนาะแล้วก็นี่นะคะก็ต้องกินกับหอมแขกค่ะกินกับแป้งปลาตักก็เข้าดีเหมือนกันเนาะเท่าที่ลองหาอ่านมานะคะทุกคนแล้วก็ถามจากเพื่อนๆชาวเกราระเนี่ยนะคะถึงแม้เขาจะใช้คำว่า beef นะคะแต่ว่าเพื่อนๆก็บอกว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเนื้อควายมากกว่าเนื้อวัวเพราะว่าในภาษาอังกฤษอะเนื้อวัวกับเนื้อควายเขาก็เรียกว่า beef เหมือนกันเนาะเพราะว่าถึงแม้ว่ารัฐเกราระเนี่ยเขาจะไม่ได้มีกฎในการห้ามฆ่าวัวใดๆนะคะแต่ว่าประเทศอินเดียมันก็ไม่ได้มีอุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์นะคะที่ว่าเลี้ยงวัวเพื่อมาเป็นเนื้อนึกออกปะคือถ้าจะกินเนื้อวัวที่มันเป็นเนื้อสำหรับกินจริงๆอ่ะมันก็จะต้องนำเข้าหรืออะไรใดๆนะคะซึ่งที่เกราละเนี่ยนะคะเพื่อนฉันเนี่ยเป็นคนฮินดูแท้ๆมันก็กินเนื้อวัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยกฎในการห้ามกินเนื้อวัวหรือห้ามฆ่าวัวเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรเลยค่ะทุกคนเพราะว่าถ้ามันเป็นในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์จริงๆอ่ะทำไมคนบางรัฐคนฮินดูบางรัฐเขาถึงไม่ได้เชื่อเหมือนกันนึกออกไหม Thank you ตอนนี้นะคะทุกคนปาราวตีอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าโกลัมนะคะก็จะอยู่ทางใต้ของเมืองโกชิค่ะนั่งรถไฟมาประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็นี่นะคะได้มาเจอกับขนมหวานแห่งรัฐเกราระอีก1 อย่างค่ะอันนี้มีชื่อว่าอะไรนะโกชูอะไรนะโกชูคัตตุเห็นคนซื้อเยอะมากแล้วก็เนี่ยขนาดเขาเพิ่งเปิดเมื่อเช้านะคะเขาขายใกล้จะหมดแล้วนะคะทุกคนเนี่ยดูดิเหลือแค่นี้แล้วอ่ะไม่กี่ลูกแล้วอ่ะเดี๋ยวมาลองกันนะคะทุกคนเมื่อกี้ตอนที่เห็นพี่คนหนึ่งเขากินนะคะไส้ข้างในอ่ะทุกคนมันเหมือนขนมใส่ไส้ที่บ้านเรามากๆอ่ะก็เลยเดี๋ยวจะมาลองเทียบดูหน่อยนะคะแต่แป้งเขาแอบมีความแข็งหน่อยนะเมื่อกี้ตอนที่อ่านบทความภาษาอังกฤษใช่ไหมเขาอธิบายไอตัวเมนูเนี้ยนะครับว่าเป็น rice dumpling นะคะ with coconut filling ก็คือเหมือนกับขนมจีบที่ทำจากแป้งข้าวเนาะแล้วก็ด้านในเป็นไส้มะพร้าวค่ะมะพร้าวผสมพวกน้ำตาลโตนดอะไรเงี้ยเนาะแต่เขารู้สึกว่าแป้งมันมีความแข็ง maybe it's not like freshly cooked ป่ะ because I think when they steamed it at first it should be softer นะลักษณะมันเหมือนซาลาเปาเนาะจริงๆตัวแป้งก็รสชาติเหมือนแป้งซาลาเปานะทุกคนแต่ว่ามันจะมีความแบบหนาแล้วก็ตัวไส้ก็คือมะพร้าวกับน้ำตาลเลยจริงๆอร่อยแล้วก็พอกินไปกินมานะคะทุกคนฉันรู้สึกว่ามันเหมือนไอ้นี่เลยเหมือนขนมโมทากะเวอร์ชั่นดั้งเดิมนะคะเนี่ยขนมโมทากะเวอร์ชันดั้งเดิมของคนอินเดียที่เขาเอาถวายพระพิฆเนศนะคะทุกคนก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันเลยคือไส้ก็จะเป็นมะพร้าวนะคะกับน้ำตาลเนี่ยแหละและนี่นะคะทุกคนที่เราเดินแยกทางมาเพราะว่าดิฉันเห็นร้านกล้วยทอดค่ะซึ่งตัวกล้วยทอดนะคะเขาจะเป็นเหมือนกับของทานเล่นที่ขึ้นชื่อของรัฐเกราระมากๆเลยค่ะเสียและอีก1 เมนูนะคะทุกคนที่ห้ามพลาดเวลามาที่รัฐเกราระเนี่ยก็คือสิ่งนี้ค่ะนี่สิ่งนี้นะคะก็คือกล้วยทอดนั่นเองค่ะทุกคนอร่อยหวานอ่ะเหมือนคนอินเดียนะคะเขาบอกว่ารัฐเกราระเนี่ยเป็นรัฐที่มีความร้อนชื้นนะคะแล้วก็ดินเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์และฝนเนี่ยก็ตกต้องตามฤดูกาลนะคะปริมาณน้ำอะไรมันพอเหมาะพอเจาะไปหมดเลยมันก็เลยเป็นพื้นที่ที่สามารถปลูกกล้วยได้ดีค่ะคนแถบนี้เนี่ยเขาก็เลยมีวัฒนธรรมในการนำพืชผลที่เป็นกลุ่มกล้วยนะคะมาใช้ประโยชน์ในเชิงอาหารเนี่ยมาเนิ่นนานแล้วนะคะโดยเขาบอกว่าพวกผลดิบเนี่ยเข
เขาจะเอาไปฝานบางๆแล้วก็ทำเป็นกล้วยทอดกรอบ แต่ว่าถ้าผลสุกเนี่ยเขาจะเอามาชุบแป้งแล้วก็ทอดเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ฮะอร่อยมากแต่เท่าที่ลองหาข้อมูลดูนะทุกคนเขาบอกว่าที่เนี่ยมันจะไม่ได้ใช้บานาน่าแต่มันจะใช้ตัวแพลนเทนนะคะคือฉันก็ไม่แน่ใจเรื่องความแตกต่างเนาะแต่เท่าที่ลองค้นดูคร่าวๆอ่ะเหมือนตัวบานาน่ามันจะเป็นกล้วยที่เอาไว้กินผลดิบเนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแพลนเทนอ่ะมันเหมือนจะต้องเอาไปประกอบอาหารไปผ่านความร้อนใดๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยอ่ะร้านของคุณลุงนะคะร้านแบบว่าบ้านๆเลยต้องมากินร้านแบบนี้เท่านั้นนะถึงจะอร่อย Can you say hi Hi Namaskaram ji ตอนนี้นะคะก็เดินต่อมาจนถึงที่เราจะกินข้าวกลางวันของวันนี้แล้วค่ะทุกคนยังอยู่กันที่เมืองโกลัมอยู่นะคะเนี่ยนะคะที่รัฐเกราราเนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ของพรรคคอมมิวนิสต์ได้เป็นสิ่งที่ไม่แปลกตานะคะทุกคนเพราะว่าต่อให้รัฐเนี่ยเขาถูกปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมคะทุกคนแต่ว่าเขาก็มีพรรคที่เป็นพรรคคอมมิวนิสต์อยู่นะ ผิดทางคุณลุงบอกว่าผิดทางเข้าซอยผิดเข้าซอยผิดชีวิตเปลี่ยน thank you this โอเคนี่นะคะด้านหลังเขาก็คงรู้นะว่ามึงเดินมาทางนี้มึงก็คงไปร้านอาหารแหละมึงไม่น่าจะเดินไปบ้านคนอะไรเงี้ยโอเคเซอร์ทอดดี้อันนี้นะคะเป็นร้านที่ดิฉันตั้งเป้ามาเลยค่ะทุกคนว่ามาเกราราเนี่ยฉันต้องได้กินนะคะทุกคนนี่นะคะด้านหน้าร้านเขาก็จะเขียนว่า consumption of alcohol is injurious to health นะคะเพราะว่าเขาเป็นร้านขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะทุกคน this way โอเคเข้าแล้วนี่นะคะคนโล่งอยู่นะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะคะทุกคนแล้วก็ตรงข้างในซอกนั้นนะคะทุกคนเขาจะมีเหมือนเป็นห้องแยกส่วนตัวด้วยนะแต่มันดูแบบว่ารับลมคมในแปลกๆปะคือคนเราจะไปกินข้าวในอะไรแบบนี้เหรอเนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแบบเป็นห้องส่วนตัวหรือว่าเอาไว้พาเมียน้อยอะไรอย่างนี้มา you have menu sir menu Menu nahi. menu ในyou have chicken Chicken you have roast. Chicken roast. พี่ทองเอาไก่นะ chicken roast ไหมหรือ chicken 65 you have no just chicken roast Chicken roast chicken paratha. Gravy kami. gravy and gravy kaju make gravy no kaju and peanut inside Ba, Sindhu. Kumari. thank you จีตัวร้านอาหารแบบนี้นะคะเป็นของขึ้นชื่อของรัฐเกราระเลยค่ะเขาเรียกว่าเป็น Toddy Restaurant นะคะก็คือคีย์หลัก yeah I'll try yes super อ่ะคุณนาเขาบอกว่า super นะเมื่อกี้พูดยังไงแล้วลืมอีกแล้วคือตัวร้านแบบนี้นะคะเขาจะเป็นของขึ้นชื่อของรัฐเกราระเลยค่ะทุกคนด้วยเมนูนี้ค่ะก็คือตัวทอดดี้นะฮะอันนี้นะคะเป็นตัวแอลกอฮอล์ที่หมักบ่มโดยยีสต์ธรรมชาตินะคะก็คือร้านที่เขาขายทอดดี้เนี่ยเขาก็จะขายอาหารควบคู่กันไปด้วยนะคะแล้วก็ปรติอ่านมานะเขาบอกว่าการที่จะเปิดขายทอดดี้ได้เนี่ยจะต้องมีใบอนุญาตเฉพาะเลยนะทอดดี้ที่ถูกต้องที่ถูกหลักเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะมีเกณฑ์อยู่เนาะคือการทำทอดดี้ค่ะทุกคนคือตอนเช้าตรู่เลยเนี่ยคนที่เขาเป็นคนเก็บเกี่ยวตัวทอดดี้เนี่ยนะคะเขาก็จะต้องปีนขึ้นไปบนยอดต้นตาลค่ะทุกคนแล้วก็บนยอดต้นตาลอ่ะมันก็จะมีงวงของดอกตาลใช่ไหมคะคือก่อนที่มันจะมากลายเป็นลูกตาลที่เราเคยเห็นกันอะไรเงี้ยเนาะเขาก็ต้องไปตัดตัวงวงช่อดอกตาลนั้นเนาะแล้วเขาก็จะต้องเอาภาชนะนะคะไปรองรับตัวน้ำที่มันไหลมาจากตัวงวงดอกตาลค่ะแล้วพอตอนที่น้ำมันไหลลงภาชนะเนี่ยกระบวนการหมักแบบธรรมชาติด้วยตัวยีสต์แบบธรรมชาติเนี่ยมันก็จะเริ่มต้นขึ้นเลยนะคะแล้ว
ก็ไอตัวน้ำหวานๆของช่อดอกตาลอ่ะมันก็จะค่อยๆมีความเปรี้ยวแล้วก็มีความซ่านะครับเพราะว่าตัวยีสต์อะค่ะทุกคนเวลาที่มันกินไอตัวน้ำตาลที่อยู่ในน้ำของช่อดอกตาลไปใช่ไหมครับมันก็จะขับถ่ายออกมาเป็นตัวแอลกอฮอล์เนาะแล้วก็ตัวคาร์บอนไดออกไซด์มันก็เลยจะทำให้มีความเปรี้ยวแบบรสชาติหมักดองฟิลแบบคอมบูชาอะไรอย่างนั้นนะแล้วก็มีความซ่านิดๆแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องเอามาขายที่ร้านทอดดี้ค่ะโดยเขาก็บอกนะคะว่าไอตัวกระบวนการหมักเนี่ยมันจะดำเนินไปตลอดเวลาเลยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นทอดดี้ที่เรากินตอนเช้าตรู่กับทอดดี้ที่กินตอนเย็นตอนมืดอะรสชาติมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะก็คือความเปรี้ยวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆตอนเช้าเนี่ยมันก็จะยังหวานๆอยู่นะอย่างอันนี้ตอนนี้เที่ยงละเที่ยง18 นาทีเดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าทอดดี้ของดิฉันจะรสชาติอย่างไรแล้วคือทุกคนก็คือลุ้นฉันที่อยู่รอบข้างอะnot bad นะคือกลิ่นมันนะคะทุกคนกลิ่นมันหอมมากกลิ่นหอมเหมือนน้ำตาลสดอะแบบหอมธรรมชาติเลยนะแต่เราอะจะติดรสชาติว่าเวลาเรากินน้ำตาลสดใช่ไหมมันจะหวานๆแต่อันเนี้ยพอดื่มไปมันเปรี้ยวค่ะทุกคนsuper very nice แล้วก็มันจะมีความซ่านิดหน่อยนะคะแต่เข้าใจว่ามันอาจจะยังไม่ได้ซ่ามากเพราะว่ามันเพิ่งหมักมาได้ประมาณแบบ 4-5 ชั่วโมงมันก็กินได้เรื่อยๆเนาะคุณลุงก็คือยังลุ้นกับดิฉันอยู่แล้วตัวทอดดี้นะคะคนอินเดียเขาบอกว่ามันจะต้องกินแบบวันต่อวันเท่านั้นด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าพอมันหมักนานเข้าไปมันจะเหลือแต่ความเปรี้ยวแล้วมันจะกลายเป็นเหมือนความแบบน้ำส้มสายชูอ่ะเป็นแบบเปรี้ยวๆแบบนั้นเลยนะคะมันก็จะไม่เหลือความอร่อยแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทอดดี้ที่เขาขายที่ร้านเนี่ยมันก็จะทำวันต่อวันเท่านั้นนะเวลาเราเจอร้านทอดดี้นะคะเขาก็เลยจะเปิดกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยค่ะทุกคนแล้วก็เย็นๆเนี่ยประมาณหัวค่ำเนี่ยเขาจะเริ่มปิดกันแล้วตอนแรกฉันก็งงว่าแอลกอฮอล์อะไรวะมันทำไมมันไม่กินตอนกลางคืนทีเนี้ยพอรู้กระบวนการวิธีในการทำเนี่ยมันก็เข้าใจแล้วค่ะว่าทำไมเขาถึงรีบปิดนะแล้วก็จริงๆไอแอลกอฮอล์ท้องถิ่นแบบเนี้ยทุกคนตอนที่ฉันไปเที่ยวพัทลุงอ่ะฉันก็รู้สึกว่าเขาก็มีเหมือนกันนะแต่เหมือนที่นั่นอ่ะเขาเรียกว่าตาลเมาลักษณะคล้ายกันเลยวิธีกระบวนการทำอะไรเงี้ยเหมือนกันเลยค่ะและที่ร้านนี้นะคะเขาก็มีอีกเมนูเด็ดของรัฐเคราละค่ะมีชื่อว่าโปลิชาตุนะคะนี่ซึ่งตัวปลาที่เขาเอามาทำให้เราในวันนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นปลาที่มีชื่อว่าคาริมีนค่ะเหมือนเมื่อกี้ลองเสิร์ชดูนะคะทุกคนเป็นแบบเป็นกลุ่มพวกปลาหมอสีอะไรอย่างเงี้ยตัวโพลิชัตตุเนี่ยนะคะที่ปาราวตีเห็นกระบวนการทำอันนี้ใน YouTube เนาะเหมือนก็คือเขาอ่ะจะเอาตัวปลาค่ะทุกคนไปหมักกับเครื่องเทศต่างๆเนาะแล้วก็จากนั้นเนี่ยจะเอาปลาไปจี่บนกระทะให้พอสุกก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะเอาปลาเนี่ยมาห่อบนใบตองอีกทีนึงค่ะเนี่ยเหมือนอย่างที่อยู่ด้านหน้าดิฉันนะนี่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาใบตองนะคะพันทบแล้วก็เอาไอตัวปลาที่ห่อใบตองแล้วเนี่ยไปจี่บนกระทะอีกทีนึงค่ะมันก็จะได้ความแบบหอมใบตองนะคะแล้วก็คนเกเรระเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันแบบกินบนใบตองห่อใบตองมากเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเขาเชื่อว่าเหมือนตัวใบตองมันมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์อะไรสักอย่างเนาะแล้วก็มีเรื่องของวิตามิน A อะไรใดๆที่มันแบบพอกินผ่านใบตองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เหมือนเป็นการเพิ่มสารอาหารให้กับอาหารเมนูนั้นๆมากขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าเท่าที่ปาราวตีลองไปอ่านดูเนาะอย่างแบบในเว็บ Times of India อะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าจริงๆในกระบวนการเชิงวิทยาศาสตร์มันก็เป็นในเรื่องของความเชื่อมากกว่าในเรื่องของวิทยาศาสตร์จริงๆเนาะเพราะว่าคือสารอาหารมันไม่ได้สามารถส่งต่อกันได้แบบแค่วางเอาไว้แล้วมันจะส่งต่อได้นึกออกไหมแต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นขนบการกินแล้วก็วัฒนธรรมการกินที่มันพัฒนาสืบเนื่องต่อมาจนถึงปัจจุบันของเขานะคะเราก็ต้องมา appreciate เขาสักหน่อยนึงค่ะเดี๋ยวลองชิมนะแต่ตัวมันใหญ่มากตอนนี้นี่คือขอเขาว่าตัวเล็กสุดแล้วนะ
คุณพี่ค่ะนี่ตัวเล็กเราใช่ไหม ไปล้างมือแล้วนะคะสำหรับ โอ้ thank you จีคุณลุงบอกว่าดูทรงแล้ว มึงอาจจะไม่รอดถ้ามึงใช้มือใช่ไหม Dua kali mana ada? เขาก็เลยเอาช้อนมาให้ได้ในขอดมกลิ่นนะหอมมากมันมีความแบบกลิ่นเหมือนปลานิลทอดอะทุกคนแล้วก็จะมีความหอมอบอวลของแบบพวกเครื่องเทศอะแต่ด้วยความที่มันมีหลากหลายเครื่องเทศผสมกันมากเลยฉันเลยแบบเดาไม่ถูกนะว่าอะไรเป็นตัวหลักมีคนคอยดูอีกแล้วว่าฉันกินอย่างไรตอนนี้ฉันเดาว่ามันน่าจะมีรสชาติที่ใกล้เคียงกับปลาราดพริกบ้านเราเนาะเดี๋ยวมาลองดูGood. He's a chef นี่นะคะไฮพ่อครัวนะคะ Ini cooker. คุกเกอร์ very nice เลยนี่นะคะ เจ้าของ พ่อครัวมาดูงานเองเลยนะคะ ว่าฉันชอบไม่ชอบ โอเค sir thank you so much thank you sir พอทุกคนจับจ้องอย่างนี้ครูต้องกินให้หมดแล้ว คือมันอร่อยนะทุกคนแต่ฉันว่ามันเยอะไปอ่ะแต่ฉันก็จะพยายามกินให้หมดนะ เพราะตอนเนี้ยฉันกินไม่หมดอ่ะ เรื่องใหญ่แน่นอน เดี๋ยวเขาจะเครียดนะครับว่าอุ๊ยไม่อร่อยหรออะไรเงี้ย แต่มันมีความเหมือนปลาราดพริกจริงๆทุกคน แต่แค่ว่าตัวน้ำที่เราเอามาราดพริกที่บ้านเราอ่ะมันจะมีความหวาน แต่เนี้ยมันจะมีความเค็มแล้วมันก็จะมีความเผ็ดแล้วก็มีความแบบแสบลิ้นหน่อยๆเนาะแต่ว่าถ้าจะแบบเทียบให้ทุกคนเห็นภาพฉันว่าปลาราดพริกในเวอร์ชันที่เค็มและเผ็ดกว่าและด้วยความที่คลิปนี้นะครับทุกคนเป็นการตระเวนกินแบบหลายๆเมืองเลยเนาะแล้วก็ฉันเลยรู้สึกว่าทุกคนไม่ต้องมาสนใจชื่อร้านของดิฉันมากนะครับเพราะว่าฉันก็เป็นฟีลแบบถามคนที่โรงแรมบ้างคนที่เดินผ่านไปผ่านมาบ้างว่าแบบถ้าจะกินเมนูนี้ต้องไปร้านไหนอะไรยังไงเนาะแล้วเขาก็แบบซักเจสมาเพราะฉะนั้นทุกคนก็สามารถทำแบบที่ฉันได้เลยก็คือไม่ว่าคุณจะไปเที่ยวเมืองไหนในเคราระเนาะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยมาก็น่าจะไปเที่ยวโกชิเป็นอันดับแรกใช่ไหมก็สามารถไปได้แล้วก็แคปรูปเมนูนะคะหรือว่าเอาชื่อเมนูเนี่ยไปถามพนักงานโรงแรมหรือว่าเพื่อนหรือใดๆก็ได้ว่าฉันอยากกินเมนูนี้เธอมีร้านในดวงใจไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเอาร้านที่คนท้องถิ่นเขามากินกันจริงๆอ่ะอย่างน้อยมันก็เชื่อเรื่องคุณภาพอะไรอย่างนี้ได้ใช่ไหมล่ะมาอีกเมนูหนึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่ฉันเห็นทุกคนอะมาแล้วต้องสั่งก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไรแต่จริงๆอะมันจานใหญ่กว่านี้นะแต่เนี้ยบอกคุณป้าเขาว่าขอทำมาแบบว่าพอชั่นเล็กๆได้ไหมคุณป้าก็เลยทำมานะคะคิดแค่20รูปีเหมือนเท่าที่ถามมานะคะเขาชื่อว่าคัปปะค่ะเป็นเมนูที่ทำจากมันสำปะหลังลองไหมพี่เรามาลองอร่อยนะ I think it goes together with the toddy อ่ะ maybe that's why people are ordering it and you drink it with the toddy อ่ะเหมือนเอาไปเผานะคะมันสำปะหลังแล้วก็มีแบบพวกเครื่องเทศใดๆอยู่นะตามสไตล์อินเดียเขาแหละแต่ว่าเครื่องเทศอ่ะไม่ได้รสชาติแบบกลบตัววัตถุดิบหลักนะฉันยังรู้สึกว่าฉันยังได้รสชาติของความเป็นมันสำปะหลังอยู่และตอนนี้นะคะเริ่มมีผู้คนมากินมากขึ้นแล้วค่ะส่วนตัวนะคะทุกคนปาราตีคิดว่าถ้าโรยน้ำตาลหน่อยเนี่ยน่าจะอร่อยอันนี้มันจืดไปหน่อยกินอิ่มแล้วนะทุกคนเมื่อกี้เนี่ยไอตัวทอดดี้เนี่ยโดนไปเหยือกละ250รูปีเนาะแล้วก็ปลาราดพริกของดิฉันนะก็500รูปีแล้วดิฉันตอนนี้รู้สึกว่ากูไม่น่ามั่นเลยตอนแรกบอกนะว่าแอลกอฮอล์ไม่เยอะหรอกกินก็ไม่เมามึงตอนเนี้ยหน้าร้อนวูบวาบ
วูบวาบวูบวาบแล้วบวกกับอากาศร้อนอีกโอ้โหอันนี้ขนาดกินแค่ครึ่งเหยือกนะแบ่งกับพี่ทอมคนละครึ่งยังขนาดนี้แล้วฉันกินคนเดียวจะขนาดไหนคะนี่นะคะด้านหน้าดิฉันนี่เลย มันคือเมนูของ Banana Pepper นะคะ มันจะลักษณะเหมือนพริกหยวกอะค่ะทุกคน หรือมันก็คือพริกหยวกชนิดหนึ่งวะแล้วเขาก็จะเอาไปทอดนะคะ ก็เป็นอาหารแบบ อันนี้มันก็จะเป็นของทานเล่นนะคะของรัฐเกราระ อยากลองมานานแล้วขอสักชิ้นหนึ่ง แต่มันจะเผ็ดไหมอ่ะใช่ Is it mulaku baji Is mulaku baji อ่ะแล้วดวงนะทุกคนดิฉันมาถึงเนี่ยไอตัว banana pepper ของเขาเนี่ยหมดแล้วแล้วคือที่แขวนอยู่นี่คือของปลอมเหรอไม่เอามาทอดเหรอด้วยความที่มันหมดแล้วนะคะเมื่อกี้มันเหลืออยู่ชิ้นหนึ่งคุณลุงก็เลยบอกเอาไปลองชิม นี่นะคะมุลากุบัจจีนะคะพริกหยวกทอดสไตล์เกราระสไตล์อินเดียใต้นะคะI think we need a chutney right you eat with the chutney with the chutney right นี่นะคะได้จัดนี่มาเผ็ดไหมแต่ว่าตัวแป้งหนาอยู่นะเนี่ยเผ็ดไหมไม่เผ็ดเลยตาดิฉันแล้วนะทุกคนทำไมบอกไม่เผ็ดเผ็ดถือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าฉันไม่กินเผ็ดนะทุกคนเผ็ดอยู่แต่ก็ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดมากมันก็มีความแบบร้อนในปากแล้วก็ตัวจัดนี่ก็จะมีความเผ็ดอยู่ด้วยแต่ว่าตัวจัดนี่ค่ะทุกคนมันเป็นกรอบมานี่นะรสชาติของมันนะคะก็คือพริกหยวกทุกคนรสชาติแบบพริกหยวกที่ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะแล้วก็จะมีตัวแป้งที่มันหนาๆหน่อยซึ่งตัวแป้งก็จะมีความเค็มนิดๆซึ่งไม่รู้ว่าเป็นแบบรสชาติเอกลักษณ์แต่ละร้านหรือเปล่านะคะแล้วก็ตัวจัดนี่ที่กินด้วยกันเนี่ยก็จะมีความเผ็ดแบบแสบเลยอะแสบลิ้นเลยอะเผ็ดเลยจัดนี่มันจะเป็นเหมือนน้ำจิ้มอะค่ะทุกคนถ้าเรียกง่ายๆแบบบ้านเราเนาะก็แบบเหมือนที่เมนูต่างๆของทอดอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมีน้ำจิ้มเนาะอันเนี้ยก็เรียกว่าจัดนี่ที่อินเดียครับซึ่งเขาก็จะมีหลากหลายเนาะเป็นจัดนี่มะพร้าวจัดนี่อะไรผักชีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจัดนี่มะขามอะไรอย่างเงี้ยจะชอบกล้วยทอดมากกว่านะเผ็ดอยู่ทำไมพี่ทอมบอกว่าไม่เผ็ดหรือพี่ดอมกินเผ็ดเก่งกว่าหรือพี่ดอมกินเผ็ดเก่งกว่าเขาแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบว่าปรี๊ดเนาะแต่มันร้อนๆในปากตอนเนี้ยแล้วคุณลุงก็คือให้ฟรีด้วยนะน่ารักไหมล่ะ และตอนนี้นะคะทุกคนปาราวตีอยู่ที่เมืองที่ชื่อว่าตาลัชเชอรีนะคะกำลังมาลองกิน signature dish นะคะของเมือง It's called Talasheri Biryani ดูจากสีแล้วอาจจะไม่เผ็ดมากนะคะก็คือแต่ละเมืองในอินเดียทุกคนเขาก็จะมีบริยานีที่เขาเป็นแบบซิกเนเจอร์ของเมืองอะเนาะอย่างแบบอะไรอะลักนาวบริยานีไฮเดราบัดบริยานีใดๆเนาะอันนี้ก็จะสีออกจางๆอ่อนๆหน่อยนะคะฉันว่าตัวข้าวมันก็อร่อยอะแต่ว่าไก่แอบแข็งบ้างเนาะต่อไปมากินปลาทอดนะคะมันมีความเหมือนปลาทูเหมือนกันนะฉันว่ามันน่าจะเป็นตระกูลเดียวกันแมคเคอเรลอะไรพวกเนี้ยเนาะอันนี้อร่อยเป็นปลาทูทอดนะคะที่มีเครื่องเทศก็จะเผ็ดๆเค็มๆหน่อยๆเนาะกินคู่กันกับเบียร์นี่อร่อยเป็นปลาไอร่าเขาเรียกว่าไอร่าทอดตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่เมืองตาลัชเชอรีนะคะแล้วก็ดิฉันกำลังจะมากินเมนูอาหารนะคะที่ขึ้นชื่อของรัฐเกราระอีกเมนูหนึ่งค่ะที่ร้านนี้ค่ะอะไรเนี่ยปนเนียมโฮเทลปนเนียมคาเฟ่นะคะวันนี้วันอาทิตย์นะแต่ว่าคนก็มาเยอะอยู่นะเรื่อยๆ
เข้าออกรัวๆแสดงว่าร้านนี้ก็น่าจะใช้ได้ เขาจะมีโซนที่นั่งชั้นล่างนะคะทุกคนเนี่ยแบบนี้เนาะแต่ว่าชั้นบนจะเป็นแบบมีแอร์นะคะแน่นอนว่าเราต้องมีแอร์เท่านั้นหน้าร้อนแบบนี้นี่ค่ะเขาจัดเตรียมแล้วนะ thank you แต่คือร้านนี้นะคะทุกคนตอนแรกที่ดูรีวิวใน Google Maps มาเนาะเขาได้รีวิวน้อยมากเลยนะสองดาวกว่าๆตอนแรกฉันก็เลยว่าเอ๊ะควรมาไหมแต่เพื่อนฉันเนี่ยที่เป็นคนที่เนี่ยเขาแนะนำว่ามาร้านนี้นะคะสิ่งที่ฉันสั่งวันนี้นะคะเขาจะเรียกว่าซัดยามิลส์นะคะคือมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นเหมือนอาหารที่เสิร์ฟลงบนใบตองเนาะแล้วก็มันจะมีหลากหลายอย่างทั้งของข้าวของหวานเนี่ยอยู่บนใบตองเดียวกันนะฮะตอนนี้เขากำลังจัดเสิร์ฟละ Non-veg. non veg is fine yeah อ๋อเขาก็มีทั้งเมนูมังสวิรัติแล้วก็เมนูที่เป็น non veg นะ ดูเหมือนจะยังไม่หมดปะ it needs to be all on a single leaf และแน่นอนนะคะ กินอาหารอินเดีย เขาให้ข้าวกับแป้งเยอะมากแล้วเขาก็มีแกงนะฮะให้ Pachadi. ปัจจารี Pachadi. The paripu. ฮะ The beans. A Pickle. pickle This is prawns. what is name Chamin chamandi. โอเค thank you เหมือนเท่าที่ปาราวตีไปอ่านมานะคะทุกคนเขาบอกว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวเมนูซัดย่าเนี่ยเขาไม่ได้กินกันในแบบชีวิตประจำวันทั่วไปนะมันจะต้องมีวาระโอกาสพิเศษในการกินเนาะอย่างเช่นวันที่แบบครอบครัวมารวมหน้ารวมตากันหรือว่าในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งอะไรเงี้ยครอบครัวเขาก็จะทำเมนูซัดย่าแล้วก็นั่งพื้นกินกันแล้วก็เวลากินซัดย่าเนี่ยต้องใช้มือเท่านั้นนะมันไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มตรงไหนดีอ่ะมันเยอะไปหมดอ่ะทุกคนนึกออกมาลองข้าวก่อนแล้วกันข้าวเขามีลักษณะเป็นแบบเม็ดอ้วนๆเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมมันมีลักษณะเหมือนข้าวญี่ปุ่นนะแต่ว่าจืดอ่ะไม่มีรสชาติแต่ว่าตัวเนื้อมันอ่ะจะแบบแน่นๆเมนูแรกนะคะเหมือนจะเป็นถั่วเขียวเป็นเหมือนถั่วเขียวเอาไปผัดกับเครื่องเทศนะซึ่งฉันก็ไม่แน่ใจว่ามีเครื่องเทศอะไรบ้างเค็มนำหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้เป็นเค็มแบบเค็มเกลือแล้วมันก็จะมีความแบบยิบอยู่ในลิ้นนะทุกคนเข้าใจไหมแบบมันคือเผ็ดแต่แบบไม่ได้เผ็ดมากขนาดว่าเหงื่อแตกอะแต่แค่มันจะรู้สึกได้ว่ามันมีรสสัมผัสของความเผ็ดในลองอันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะฮะรู้สึกว่าเบสของเครื่องเทศอ่ะมันจะเหมือนกับตัวผัดถั่วเขียวเมื่อกี้เลยค่ะทุกคนแต่ว่าของถั่วฝักยาวมันจะมีความแบบออยลี่นิดหน่อยว้ายเขามีเติมด้วยนะคะอะไรหมดเขาก็มาเติมนะอุ้ยเติมไม่อั้นคุ้มอยู่นะเหมือนบุฟเฟ่อุ้ยอันนี้มีความเป็นมันน่าจะเป็นไอตัวเหมือนโยเกิร์ตนั่นแหละค่ะที่เขาแบบคนอินเดียบางคนนะเขาจะเอามาราดข้าวท่วมๆเนาะแล้วก็เหมือนมิกซ์ใส่แกงเขาบอกว่ามันก็จะช่วยทำให้แกงรสชาติมันนวลขึ้นเดี๋ยวลองตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ที่เป็นเขาบอกว่าเป็นกุ้งนะคะเห็นปะรสชาติเหมือนไหนเนี่ยทุกคนข้าวตังหน้ากุ้งอ่ะแต่แค่อันนี้มันจะไม่มีความหวานมันจะเค็มไปเลยคือทุกอย่างคือเค็มแบบว่าไม่ได้เค็มมากแต่ปกติอะตัวสัตว์ย่าที่เป็นออริจินอลเนาะเขาจะเป็นเมนูมังสวิรัติเท่านั้นขอลองที่เขาบอกว่าเป็นพิคโก้เปรี้ยวอันเหลืองๆอันนี้นะครับทุกคนมันลักษณะเหมือนแกงเดาเลยรสชาติก็เหมือนไหนมาลองอันขาวๆนี่เลยมันดูมีความแบบกะทิเนาะเฮ้ยทำไมมันเปรี้ยวล่ะเหมือนเป็นมะระเลยค่ะทุกคน
เป็นมะระแล้วเหมือนตัวครีมตัวเกรวี่อ่ะมันเป็นโคโคนัทมิลค์เนาะแล้วมันก็มีอะไรสักอย่างที่ทำให้รสชาติมันมีความเปรี้ยวๆแต่พอความเปรี้ยวหมดไปอ่ะมันกลายเป็นความขมของมะระตอนแรกฉันคิดว่ามันคือแบบแตงกวาแต่ไม่ใช่นะแล้วนี่พี่ทอมกินเหมือนคนอินเดียมากอ่ะ พี่ทอมมีแบบผสมไอตัวโยเกิร์ตในข้าวด้วยนะ A few moments later. อิ่มแล้วนะฮะทุกคนดิฉันทำไหวแค่นี้จริงๆมันเยอะมากนะของพี่ทอมยังกินเกลี้ยงกว่าฉันอีกเขาบอกว่าเวลากินเสร็จต้องโฟลด้วยนะ you need to fold the leaf and if you fold it towards yourself it means you are satisfied not sure if it's legit ไม่รู้ว่าจริงไหมนะฮะ อันนี้เห็นใน Reels ไปดูใน Reels มา แล้วเขาก็บอกว่าวิธีการกินสัตว์ย่านะ กินเสร็จแล้วต้องพับใบตองเข้ามานะฮะนี่อย่างนี้ ถ้าพับเข้าหาตัวก็คือชอบไหนขอดูราคาก่อนนะฮะ ทุกคนเมนูสัตว์ย่านะคะเซตละ110 รูปี ถูกมาก แล้วคือมันเติมไม่อั้นนะทุกคนเนี่ยนะคะทุกคนบางทีเราก็ไม่สามารถยึดรีวิวจาก Google Maps เนี่ยเป็นแบบว่าตัวตายตัวแทนของทุกอย่างได้จริงๆนะคะคือเมื่อกี้ตอนแรกที่ฉันเห็นว่ามันมี 2.5 หรือ 2 ดาวเนี่ยแหละฉันก็กะว่าเอ้ยมันจะดีจริงหรอแต่ก็สุดท้ายก็เชื่อเนาะว่าเพื่อนเป็นคนท้องถิ่นแล้วเพื่อนแนะนำมาแสดงว่าเขาก็ต้องชอบกินจริงๆใช่ไหมแล้วพอมากินจริงมันก็รสชาติดีนะคะทุกคนแล้วก็ราคาก็ดีอ่ะแล้วทีเนี้ยฉันก็เลยไปลองไล่ดูในรีวิวที่เขาได้เนาะคือเขามีรีวิวแค่25 คนเองอะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยพอจำนวนคนรีวิวมันน้อยแล้วมันมีสัดส่วนคนที่เขารีวิวดาวน้อยๆเยอะอะมันก็เลยทำให้ดาวมวลรวมของเขาเนี่ยมันน้อยนะคะแล้วทีเนี้ยไปดูไอ้พวกที่เขารีวิวให้แย่ๆเนี่ยเขาก็จะบอกเรื่องของความแบบว่ารออาหารนานบ้างแหละแล้วก็เมนูนี้รสชาติสวิงบ้างแหละคือมันเป็นเรื่องอะไรแบบเล็กๆน้อยๆอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เมืองกาลาเชรีนะฮะทุกคนดิฉันมาตามล่าหาเมนูท้องถิ่นอีกเมนูหนึ่งค่ะเขาบอกว่ามันจะมีร้านขายอยู่ริมทะเลนี่เลยน้ำก็มีความดำอยู่นะน่าจะอันนี้หรือเปล่านี่ไงเมนูนี้เลยนี่เขาช่วยเช็ดนะฮะจะได้ถ่ายสวยๆกันลูมักกายะ this one กันลูมักกายะเฮ้ยอันนี้เหมือนฝอยทองเลยอ่ะเหมือนไหม maybe I'll try this also hi sir sweet okay what's the name Muttamala acha I'll take one and this one นี่นะคะเมนูท้องถิ่นสุดๆแล้วก็อันนี้มันเหมือนฝอยทองมากอะหรือเพราะว่าที่นี่ก็มีแบบว่า influence ของโปรตุเกสอะ20 and 80โอเคพี่ทอมมี100ไหมนี่นะคะทุกคนเมนูที่มีชื่อว่าเกาลุกมักกายานะคะก็คือเหมือนเท่าที่ Google มานะคะเขาจะแปลว่าหอยแมลงภู่ค่ะมันจะเป็นเมนูเด็ดของย่านแถบนี้ของเกราเขานะคะก็คือเหมือนกับเขาจะมีตัวหอยแมลงภู่เนี่ยนะคะนี่ตรงนี้แล้วก็จะมีแป้งอยู่ตรงนี้ห่อแป้งคือไม่รู้ว่าแป้งห่อหอยแมงภู่หรือว่าหอยแมงภู่เนี่ยห่อแป้งนะคะเพราะหอยตัวเล็กมากแล้วก็จะมีความแบบว่าคลุกเคล้าเครื่องเทศเนาะแล้วก็ไปทอดตรงเนี้ยแป้งอ่ะคือฉันรู้สึกว่าไอเครื่องเทศที่อยู่ขอบแป้งอ่ะอร่อยนะมันมีความแบบเค็มเผ็ดแล้วก็กำลังดีแต่พอกินตรงส่วนที่มันเป็นแป้งขาวๆทุกคนมันมีความเป็นเนื้อแป้งแบบแป้งจ๋าๆแต่ว่าตัวหอยก็หมักมารสชาติดีคือฉันรู้สึกว่าไอตัวน้ำหรือเครื่องเทศที่เขาหมักอ่ะอร่อยแต่คราวนี้พอมันไปไม่ถึงแป้งข้างในทุกคนเห็นไหมแป้งข้างในมันยังขาวอยู่ไอตัวแป้งข้างในมันก็เลยให้ความรู้สึกว่ามันจืดๆไม่มีรสชาติอ่ะก็ถือว่าเป็นรสชาติใหม่ๆนะฮะคือ
ตอนที่ฉันเห็นว่ามันมีเมนูหอยแมงภู่อะก็รู้สึกว่าแปลกเพราะปกติอะไม่ค่อยเห็นหอยแมงภู่ในเมนูอาหารอินเดียเนาะแล้วก็ตามมาด้วยสิ่งนี้ค่ะเหมือนฝอยทองมะเหมือนมากเดี๋ยวมาลองชิมนะคะว่าเหมือนฝอยทองไหมเพราะว่าตรงย่านแถบทะเลอาหรับของอินเดียนะคะมันก็จะเป็นย่านที่พวกชนชาติยุโรปเขาเข้ามาเนาะแล้วก็เหมือนชนชาติแรกๆที่เข้ามานะคะที่เป็นเชื้อชาติยุโรปอะก็คือชาวโปรตุเกสแล้วก็ที่โปรตุเกสเขาก็มีอีกขนมเหมือนฝอยทองฉันก็เลยคิดว่ามันก็คงไม่แปลกนะฮะถ้าจะมีสิ่งนี้อยู่ในทางชายฝั่งตะวันตกของอินเดียด้วย เหมือนเลย ฝอยทองนี่นะคะทุกคนก่อนกลับ เราก็แวะมาโรงแรมเดิมนะคะ ที่มากินสัตยาเมื่อวานค่ะโฮเทลปุนเนียมคาเฟ่นะคะได้ของหวานสไตล์เคลาละมันหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ ที่ห่อใบตองอยู่นี่เลย เดี๋ยวเราไปกินบนรถไฟกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนเนี้ยจะตกรถไฟแล้วค่ะ และในซองกระดาษฟอยล์อันนี้นะคะ ก็มีขนมของรัฐเกราระอยู่ค่ะ ซึ่งตัวขนมเนี้ยนะคะ เขาจะมีชื่อว่าเอละอาดะค่ะ เป็นขนมที่ปกติอะเพื่อนคนอินเดียบอกว่าบรรดาแม่ๆชาวอินเดียนะคะเขาจะทำเอาไว้ให้ลูกๆแล้วก็ครอบครัวได้กินกันค่ะนี่ห่อมาในใบตอง คือฉันเคยกินมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะที่บ้านเพื่อน ก็เลยพอจะรู้รสชาตินะคะ นี่แง้มออกมาก็จะมีแป้งเนาะคือฉันรู้สึกว่ามันเหมือนขนมใส่ไส้เมืองไทยเราเลยอะทุกคน แล้วก็จะรสชาติคล้ายๆกับไอ้ลูกกลมๆอะค่ะที่กินไปก่อนหน้านี้ที่เมืองโกลัมจำได้ไหมคะที่มันจะเป็นแป้งด้านนอกเนาะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นไส้มะพร้าวที่หวานๆใช่เลยนี่ อันนี้ด้านในมันจะเป็นไส้มะพร้าวนะฮะขนมใส่ไส้100%แต่แค่ว่าแป้งของเขาอ่ะมันจะมีความแข็งเนาะอย่างขนมใส่ไส้บ้านเรามันจะมีความเป็นแบบกัดเข้าไปแล้วมันมีความเป็นเหมือนเยลลี่อ่ะแต่อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันจะมีความแข็งๆหนุบหนับหน่อยก็สามารถไปหากินกันได้นะคะถ้าจะไปซื้อเนี่ยมันก็จะมีอยู่ตามพวกทีช็อปนะฮะร้านขายชาอะไรเงี้ยมันจะเป็นขนมที่เขาเอาไว้กินกับชาเหมือนพวกกล้วยทอดใดๆนั่นแหละเช้าวันนี้นะคะทุกคนเราอยู่กันที่เมืองโกชิโกะรัฐเกราระค่ะแล้วก็เช้านี้นะคะดิฉันแวะมากินอาหารขึ้นชื่อของรัฐเกราระอีกอย่างหนึ่งค่ะนั่นก็คือเมนูที่มีชื่อว่าพุตตุนะคะซึ่งพุตตุเนี่ยเขาจะเป็นตัวเมนูคาร์โบไฮเดรตนะคะที่เราจะต้องกินกับแกงค่ะก็เลยสั่งตัวแกงมัตตอนนะคะมากินด้วยกันค่ะและที่ร้านนี้นะคะทุกคนเขามีกาน้ำตั้งให้นะน้ำเปล่าแต่ว่าเป็นน้ำร้อนแหละดูดิเอาไว้กินปะวะน่าจะใช่หรอมั้งในร้านนี้นะฮะเขาดูแบบว่ามีคนดังมากินหรืออันนี้คือลูกหลานเขาวะแยกไม่ออกแล้วนะฮะว่าคนดังหรือว่าครอบครัวได้มาแล้วนะคะนี่ทุกคนสิ่งนี้เขาเรียกว่าพุตตุนะคะนี่โอ้ยร้อนคือเขาจะเป็นแป้งข้าวเจ้าอะค่ะทุกคนเอามาผสมกับมะพร้าวขูดเนาะแล้วก็เอาไปนึ่งค่ะแล้วเขาบอกว่าดั้งเดิมเนี่ยเขาจะต้องนึ่งในกระบอกไม้ไผ่นะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมีกระบอกสแตนเลสแล้วค่ะเอาไว้นึ่งพุตตุโดยเฉพาะเลยนี่แล้วก็เขาบอกว่าบางร้านเนี่ยก็จะมีการใส่เกลือลงไปปรุงรสนิดหน่อยนะคะแล้วก็ต้องกินคู่กับแกงนะคะซึ่งอันนี้ฉันเอามาเป็นมัตตอนสตูค่ะแล้วก็จริงๆมันมีหลากหลายแกงเนาะแล้วแต่เราอย่างที่คนที่นั่งกินกับฉันเนี่ยเขาก็กินเป็นเหมือนแบบแกงปลานะคะก็คือเลือกได้หลากหลายอยากกินแล้วเดี๋ยวกินดีกว่าตัวแกงมัตตอนอร่อยแต่ว่าเนื้อมัตตอนแอบเหนียวไปหน่อยมันจะมีความเป็นแกงที่มีเบสเป็นกะทินะคะอันไหนมาลองพุตตุนะฮะมันก็มีรสชาติเค็มๆนะแล้วก็เนื้อสัมผัสก็นั่นคือคอมบิเนชันระหว่างแป้งข้าวเจ้ากับมะพร้าวขูดอะทุกคนมันจะเป็นความแบบแห้งๆสากๆหน่อย
แล้วก็ล้วนๆนะคะแต่เหมือนเห็นคนอินเดียค่ะ ทุกคนเขาจะแบบบีให้มันเละๆนะคะแล้วก็เอาแกงราด ซึ่งปกติเขาจะใช้มือกันนะแต่ขอใช้ช้อนแล้วกันค่ะคือเมนูเนี้ยเป็นเหมือนกับการใช้วัตถุดิบที่มีในท้องถิ่นของเกรัลเลยครับเพราะว่าอย่างมะพร้าวเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาหาได้ตามแบบชีวิตประจำวันอยู่แล้วอะมีเยอะมาก แล้วเวลากินตัวแป้งพุทตัวมันก็จะมีความหอมมะพร้าวอ่ะแล้วคนอินเดียนะทุกคนเขาจะชอบให้สัดส่วนแบบคาร์บกับโปรตีนมาไม่สมดุลกันอ่ะฉันรู้สึกนะคือเขาจะกินคาร์บเยอะมากอ่ะเนี่ยฉันกินแกงไปเกือบหมดละถ้วยหนึ่งฉันยังเหลือพุทตุอีกก้อนหนึ่งฉันก็เลยต้องสั่งแกงมาเพิ่มนะคะอีกถ้วยหนึ่งแต่คือถ้าเป็นคนอินเดียเขาก็จะเอาน้ำมาแบบมาคลุกๆเนาะแล้วก็กินต่อจนหมดแล้วหลายๆคนรอบข้างดิฉันนะคะเขาสั่งกินกับปลากันน่าลองเหมือนกันนะ3 คนเลยเนี่ยที่นั่งอยู่ข้างดิฉันเนี่ยแล้วร้านนี้นะคะเขาจะเป็นแบบว่าไม่ใช่โต๊ะส่วนตัวนะถ้าเรามานั่งคนเดียวแล้วก็มี4 ตัวเนี่ยเขาก็จะมานั่งเหมือนกันคนอื่นก็จะมานั่งกับเราด้วยเหมือนกันนะกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโดนไปทั้งหมด424รูปีค่ะแล้วก็คุณลุงเจ้าของร้านเรียกไปถ่ายรูปด้วย1 กลุ่มนะคะก็คงคิดว่าฉันเป็นแบบว่ายูทูบเบอร์ชื่อดังนะแต่จริงๆไม่ค่ะ สำเร็จไปอีก1 เมนูนะคะของรัฐเกราละค่ะทุกคนคืออาหารอินเดียทุกคนขนาดแค่ในรัฐเดียวนะมันยังหลากหลายมากๆอ่ะแล้วไม่ใช่ว่าทุกร้านนะคะเขาจะมีเมนูขายเหมือนกันเนาะอย่างร้านเมื่อกี้ที่ปารวตีไปเขาก็จะเป็นร้านที่ขายแต่เมนูที่เป็นปุตตุอย่างเดียวเลยหรือบางร้านเนี่ยก็จะขายแต่ของกินเล่นที่เป็นแบบพวกสแน็คเอาไว้กินกับทีกับชาอะไรเงี้ยเนาะหรือบางร้านก็จะขายแต่อะไรอะบริยานี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางตามล่าหาอาหารเกราละของดิฉันเนี่ยก็คือมีความชาเลนจ์อยู่นะคะทุกคนคือมันต้องไปหาร้านที่มันเฉพาะทางจริงๆอะค่ะแต่ก็ถือว่าเป็นการแบบเปิดประสาทการรับรู้รสชาติใหม่ๆนะเพราะว่าปกติเอาจริงๆนะฉันมาอินเดียบ่อยมากแต่ว่าฉันไม่ค่อยกินอาหารอินเดียทุกคน ก็เลยแบบว่าทำคลิปนี้ค่ะเป็นเหมือนกับแรงผลักดันให้ตัวเองนะคะกินอาหารอินเดียแล้วก็รู้จักกับอาหารอินเดียมากขึ้นค่ะวันนี้นะคะผู้ชายต้องทำงานอีกแล้วดิฉันก็เลยมาหาเพื่อนนะคะเด็กหนุ่มที่จะพาดิฉันแว้นมอไซค์ไปไหนก็ไม่รู้ก็ตามเขาไปค่ะโอ้ยไฮอันนี้คุยอะไรกันแล้วหมวกกันน็อกกูจะหายใจไม่ออกละโอ้ยฉันรักถนนหนทางในเมืองนี้จังทุกคนทุกที่มีแต่สีเขียวเห็นไหมนี่ขนาดอยู่ในเมืองแบบกลางเมืองเลยนะนี่นะฮะผู้ชายพามาคาเฟ่ค่ะแดดจ้าเหมือนกันเนาะและรถสูงมากกูจะบ้าตายกูจะตกไหม How do I go down like it's very tall ไอพวกเด็กหนุ่มมันพามาคาเฟ่นะคะโอ้ขนมอะไรก็ไม่รู้แต่ตะกร้าใหญ่เกินเลยปะ กินก่อนนะฮะนี่นะคะทุกคนได้นี้มามันเป็นเค้กที่มีกล้วยมีเนื้อกล้วยอยู่แล้วก็ไอตัวเหลืองๆอะรสชาติเหมือนสังขยาเปี๊ยบเลยอร่อยดีเนาะเหมือนกินสังขยากับกล้วยพร้อมๆกัน It tastes nice I like this custard maybe just the Ilachi patiri just the patiri one there രണ്ട് കല്ലുമ്മക്കായും ഇട്ടു ഒരു ഇറച്ചിപ്പത്തിരി 2 കല്ലുമ്മക്കായും വേറെ വേറെ
และในมือของดิฉันเนี่ยมีอาหารประจำรัฐเกราระอีกอันหนึ่งค่ะซึ่งเมนูนี้เนี่ยคุณน้องที่เขาพาไปซื้อมาเมื่อตอนบ่ายนะเขาบอกว่าเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางตอนเหนือของรัฐเกราระนะคะคือด้วยความที่เมืองโกชิโกะเนี่ยเขาเป็นศูนย์กลางในการค้าขายเครื่องเทศนะคะพ่อค้าที่เข้ามาซื้อขายกับเขาเนี่ยก็จะเป็นพ่อค้าชาวอาหรับนะคะเพราะฉะนั้นอาหารใดๆที่เนี่ยก็จะมีอิทธิพลของอาหารอาหรับหรืออาหารคนมุสลิมอยู่เยอะมากซึ่งอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะมีชื่อว่าอะไรวะ ออกมันเขียนแล้วมันอ่านยากมันชื่อว่าอิราจีปาซิลิอิราจีปาทิรินะคะอุ้ยฉันบอกว่าเอาชิ้นเดียวน้องมันให้กูมากี่ชิ้นเนี่ยคนอินเดียนะคะชีซื้อมาฝากน่าจะใช่นี่นะคะอุ้ยชิ้นใหญ่มากแต่แบบด้วยความที่ชีซื้อมาให้สักพักแล้วมันก็เลยมีความแบบเนี่ยอมน้ำมันแล้วตอนนี้ เนี่ยมันลองชิมนะคะคือเท่าที่น้องเขาบอกนะคะก็คือมันจะเป็นเหมือนกับไส้ข้างในค่ะมันจะเป็นพวกเนื้อสัตว์ค่ะเอาไปผัดกับเครื่องเทศเนาะมีแบบกระเทียมพริกใดๆเนาะแล้วก็มาซาลาพอผัดเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอามาห่อแป้งค่ะแล้วก็เอาไปทอดอีกรอบหนึ่งนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันเดาว่ามันน่าจะเหมือนแบบกะหรี่ปั๊บไส้เค็มบ้านเราอะไรอย่างงี้ไหมคือปกติแป้งมันจะแห้งนะแต่อันนี้ด้วยความที่ฉันน่าจะทิ้งไว้นานเกินตัวแป้งมันหวานทุกคนแต่ว่าไส้ข้างในอะเห็นไหมมันเป็นเหมือนไก่อันนี้น่าจะเป็นไก่เขาบอกว่ามันจะมีทั้งไก่แล้วก็มีทั้งเนื้อเลยเนาะพวกเนื้อควายเนื้อวัวใดๆมีหัวหอมด้วยก็คือข้างในเป็นไก่ผัดเครื่องเทศนั่นแหละค่ะแล้วก็ข้างนอกเป็นแป้งแต่ฉันงงว่าทำไมแป้งมันมีความหวานๆ ไม่รู้มันจะเรียกว่าเป็นของคาวหรือของหวานเดียวทุกคนถ้ากินตอนที่มันแบบเพิ่งทอดใหม่ๆฉันว่าน่าจะอร่อยกว่านี้ตอนนี้มันยมแหละเนี่ยนะคะอันนี้แวะมาบ้านเพื่อนดิฉันนะคะดิฉันเคยให้เขาไปนอนที่บ้านดิฉันที่กรุงเทพแล้วก็เขาบอกว่าที่บ้านเขาเนี่ยมันจะมีชารูปแบบหนึ่งนะคือที่นี่เขาจะเรียกกันว่ามีเตอร์ชายนะคะแต่คนไทยเราเนี่ยก็จะคุ้นเคยในชื่อของชาชักนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเหมือนไหมเหมือนแค่ไหนนี่นะคะที่มาของคำว่ามีเทชายนะคะก็คือชา1 เมตรนะคะเดี๋ยวมาลองรสชาติกันนะคะแต่คือฉันว่ารสชาติมันก็เหมือนเดิมคือเหมือนแบบว่าตัวชามีเตอร์ใจนะคะที่เป็นออริจินจริงๆอ่ะคือมันจะต้องไปกินตามแบบชนบทเลยค่ะทุกคนเพราะว่าแม้กระทั่งว่าเดี๋ยวนี้คือเพื่อนฉันบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะมันก็มีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็หาได้ยากขึ้นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นมาซาลาจายปกติเนาะที่เขาชงกันแบบต้มแล้วก็เทใส่แก้วเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ค่อยมาแบบว่าเป็นชาชักและถ้าจะกินชาชักแบบออริจินอลดั้งเดิมจริงๆอ่ะต้องไปกินตามแบบชนบทในหมู่บ้านอะไรอย่างงี้นะที่เขาแบบจะชักจนมันแบบเป็นฟองนุ่มฟูอะไรเงี้ยเลยนะคะอันนี้เมื่อกี้เขาแค่บอกว่าจำลองสถานการณ์ให้ดูเฉยๆนะคะว่าของจริงเป็นอย่างไรรสชาติก็เลยฉันว่ามันก็คงเป็นมาซาลาชายทั่วไปแหละเนี่ยนะคะบุคคลผู้พาดิฉันมาเซฮายหนุ่มเกราละนะคะเนี่ยนะคะได้มาแล้วมีเตอร์ชายของดิฉันมันก็จะมีความแบบมีฟองขึ้นมาหน่อยเนาะปกติแบบมาซาลาชายทั่วไปมันก็จะไม่ได้มีฟองแต่ทีเนี้ยพอเขาเอาไปชักเนี่ยมันก็มีฟองขึ้นมาตัววัฒนธรรมการดื่มชาชักนะตอนแรกฉันก็นึกว่าเอ้ยมันเป็นของไทยอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วก็คือมีหลากหลายมากนะคะ
จริงๆไม่ได้มีแค่ในอินเดียนะในอินโดนีเซียอะไรเงี้ยก็มีจริงๆแล้วอะไรแบบเนี้ยมันถือเป็นแบบสิ่งที่วัฒนธรรมร่วมเนาะไม่ได้ว่าคนประเทศใดประเทศหนึ่งจะเป็นผู้คิดค้นเพียงคนเดียวอะไรเงี้ยแต่ฉันก็ชอบการตั้งชื่อของคนอินเดียเขานะมีเตอร์ชายชา1 เมตรต้องไปวัดใหม่ว่า1 เมตรจริงไหม Are you drinking also? Yeah. Does it taste nice? It's the best chai in Ramana, Gujarat. It is? Yeah. แต่รสชาติก็คือมาซาลาชัยชานมมีกลิ่นเครื่องเทศนะฮะแต่ว่าร้านนี้เครื่องเทศไม่ได้แบบรุนแรงมากนะฮะแล้วก็ไม่หวานมาก แล้วคนอินเดียนะทุกคนเวลาแวะมาหามันเนี่ยมันจะต้องจัดแจงทุกอย่างให้เรานะตัวพ่อสุด You don't want to tea. ๆอ๋อ why อ๋อ thank you so much เจ้าของร้านบอกว่าไม่ให้จ่ายน่ารักไปละ thank you so much ฉันน่ะเจอตาคนเนี้ยนานมากแล้วหลายปีแล้วเจอกันที่เมืองไทยนะคะแล้วก็รอบเนี้ยมาเที่ยวเมืองโกชิโกะเนาะแล้วเขาก็บอกว่าบ้านเขาอะอยู่ไม่ไกลเมืองโกชิโกะนะคะประมาณแบบ 40-50 นาทีก็เลยนั่งรถมาแล้วประเด็นคือจะไปบ้านมันเนี่ยเดี๋ยวต้องซ้อนมอไซค์ไปนะฮะแล้วนี่มี1 คนมีฉันอีก1 คนแล้วก็คนขับอีก1ซ้อน3ผิดกฎหมายไหมแต่เขาแต่งงานแล้วนะคะทุกคนไม่โสดแล้ว มันไหวไหมล่ะ3 คนอะ Do you think so Do you think we can fit นี่นะคะฉันได้มากินแบบว่าของเด็ดของรัฐเกราระอีกอย่างหนึ่งแล้วค่ะ สิ่งนี้นะคะก็คือชาดำใสไม่ใส่นมนะครับแล้วก็มากินกับ2 หนุ่มนะคะหนุ่มมันลุนะคะปกตินะคะทุกคนเวลาเราสั่งชาอินเดียใช่ไหมเราก็จะคุ้นชินกับชานมใช่ไหมแต่ว่าตัวมันจะมีชาอยู่รูปแบบหนึ่งค่ะที่เป็นเหมือนกับชาขึ้นชื่อของรัฐเกราระเลยนะมันก็คือชาดำแบบที่ไม่ใส่นมค่ะอย่างที่ดิฉันถืออยู่นี้นะคะเขาจะเรียกว่าสุไลมานีทีค่ะหรือสุไลมานีชัยซึ่งบางที่อ่ะถ้าเราสั่งสุไลมานีชัยอ่ะเขาจะให้เป็นชาดำเพียวๆเลยนะไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่อะไรเลยแต่ว่าอันเนี้ยที่เพื่อนฉันสั่งมาให้ก็คือเป็นแบบเติมมะนาวลงไปแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปนิดนึงเพื่อไม่ให้มันขมจนเกินไปค่ะตัวชื่อสุไลมานีเนี่ยมันจะมีชื่อเป็นความแบบมุสลิมมีความอาหรับเนาะเพราะว่าบริเวณเมืองท่าแถบเนี้ยก่อนที่พวกยุโรปจะเข้ามาค้าขายได้นะคะการค้าขายมาถูกผูกขาดโดยพวกอาหรับมาก่อนมาเกราละรอบนี้ก็คือได้ทิปเรื่องอาหารจากเพื่อนๆอะไรเงี้ยเยอะมากนะคะก็แบบถามว่าคนเกราละแบบกินอะไรแล้วก็มีเมนูอะไรที่เด่นๆบ้างนะเขาก็แนะนำหลายอย่างเลยแล้วก็ตอนนี้เรามีสั่งเมนูนะคะมันดี้ you call it mandi right mandi yeah มันจะเป็นฟิลเหมือนแบบเหมือนข้าวหมกไก่แต่ว่าไก่อยู่ข้างบนแล้วก็อันเนี้ยไม่มีไก่นะเป็นเนื้อเป็นซี่โครงนะคะเป็นซี่โครงของเนื้อแต่ไม่แน่ใจว่าเนื้อวัวหรือเนื้อควายน่าจะเนื้อควายแหละแต่อีตัวมันดี้นี้ไม่ใช่อาหารเกราละนะคะทุกคนมันเป็นอาหารแบบที่ได้รับอิทธิพลมาจากทางแบบพวกอาหรับพวกแขกใดๆเป็นอาหารมุสลิมนะคะแล้วคือหัวฉันอะขาวอะไรขนาดนั้นเนาะ ทุกคนมันขาวจริงๆอะเนี่ยอีกนิดนึงฉันคงจะขาวทั้งหัวละเมื่อก่อนฉันก็ย้อมอยู่นะทุกคนไม่ใช่อะไรแต่ย้อมไปย้อมมานึกออกไหมแป๊บเดียวมันก็ต้องย้อมใหม่ละฉันก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราไม่มีทางชนะมันอะเนาะเราจะต้องมานั่งแบบคนดมกลิ่นแบบยาย้อมผมแล้วก็เสียเวลาใดๆทำไมนึกออกไหมฉันก็เลยเลิกย้อมไปเลยตั้งแต่ตอนนั้นแล้วคนอินเดียนะเป็นอะไรไม่รู้เวลามาบ้านมันนะมันก็ชอบจะเลี้ยงกูจะจ่ายก็ไม่ให้จ่ายแล้วพอมันไปบ้านเรานะกูจะเลี้ยงก็ไม่ให้เลี้ยงก็มึงจ่ายไปเลยเนี่ยนะคะแล้วก็เรามาปิดคลิปนะคะอาหารรัฐเกราละที่สิ่งนี้ค่ะมะพร้าวนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะหวานไหม thank you พี่น้องเอาไหมไม่เอาเหรอฮะโอเคone is fine ആളെ കൊണ്ടുവന്നത് അവിടെ ആളെ കൊണ്ടുവന്നത് വേറെ ഒന്നും ഇഷ്ടമില്ല ไม่ค่อยหวานนะ สาเหตุที่เราต้องมาปิดด้วยสิ่งนี้นะคะ เพราะว่ารัฐเกราระเนี่ยคำว่าเกราระนะครับแปลว่าดินแดนแห่งมะพร้าวค่ะทุกคนคำว่าเกราเนี่ยแปลว่ามะพร้าวเนาะแล้วก็คำว่าอัลละอาลัมแปลว่าสถานที่ของอะไรประมาณนั้นเนาะถือว่าปิดทริปการตะลุยกินนะคะทั่วรัฐเกราระสักทีแต่ละเมนูกว่าจะหาได้ทุกคนบางเมนูอะคือมันหายากเพราะว่าช่วงนี้ฉันมาในช่วงที่เขามีสงครามกันเนาะแล้วก็มันมีเรื่องของแบบปัญหาเรื่องแก๊สหุงต้มที่มันมีไม่พอโอ้โหโคตรจะแบบว่าลำบากนะคะในแต่ละเมนู ไม่รู้เท่าไหร่แต่เดาว่าน่าจะ50รูอะไรเงี้ยไม่น่าเกินหรอกมั้งแล้วจริงๆร้านเนี้ยเขามีหลากหลายนะก็มีแบบว่าน้ำมะพร้าวปั่นเนาะมีอะไรอ่ะโอ้ยมะพร้าวปั่นผสมน้ำมะนาวเหรอมันจะเหมือนบูดไหมอ่ะหรือสตรอเบอรี่เหรอ สรุปนะคะราคา55รูปีค่ะไปตามน้องๆเข้าไปดีกว่าปะอันนี้คือสภาพร้านนะคะน่ารักอ่ะเป็นร้านแบบโลคอลWhat did he want เมื่อกี้นะทุกคนตอนที่ไปกินมะพร้าวใช่ไหมมันมีคุณลุงคนหนึ่งอะตามมาเดินตามมาแล้วก็คุยอะไรก็ไม่รู้จักเนาะแล้วก็มายืนรออยู่หน้าร้านนะวิธีแก้ปัญหาของดิฉันก็คือก็ฟ้องมาเลยเจอคนอินเดียอยู่ใกล้ๆก็ฟ้องเลยว่าตอนนี้มันตามให้ไปด่าหน่อยแล้วเขาก็จะไปด่าให้เรานะแล้วเราก็เดินตามเขามาเขาก็จะช่วยกันให้เรา บางอย่างเราจัดการเองไม่ได้เราก็ใช้มือคนอินเดียนะคะ ช่วยเราทุกคนพร้อมช่วยนะทุกคนเอาจริงๆฉันแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้มาหลายรอบละค่ะทุกคนก็ยังไงก็ตามคลิปตะลุยกินรัฐเกราลานะคะก็จะจบลงประมาณนี้ค่ะก็ใครนะคะที่อยากไปกินก็เอาแคปรูปหรือว่าชื่อเมนูนะคะให้ตามร้านอาหารก็ได้ว่ามีไหมหรือว่าสามารถเอาชื่อเมนูเนี่ยไปเซิร์ชใน Google Maps เนาะแล้วมันก็จะขึ้นโชว์ว่าร้านที่อยู่ใกล้ๆคุณนะตอนนั้นมีร้านอะไรบ้างนะคะก็ไปลองตามกินกันได้นะคะจะได้ลองอาหารอินเดียใหม่ๆเนาะเพราะว่าภารกิจครั้งนี้ของดิฉันเนี่ยก็ทำให้ดิฉันได้รู้จักอาหารอินเดียใต้เพิ่มขึ้นเยอะเหมือนกันเลยค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้กันจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเราไปดูกันว่าปาราวตีจะพาทุกคนไปมหาภารตะที่ไหนกันต่อนะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบาย